สวัสดีครับช่องพายเหรียญทองนะครับเรามาดูคุณแม่พวงเพชรกันนะครับแม่ของน้องเหรียญทองนะครับเมื่อจุดไฟจะเกิดอะไรขึ้นนะครับดูคุณแม่พวงเพชรนะครับหลบต้นไม้ครับร้อนร้อนดูนะครับเผาขยะครับไม่ออกจากต้นไม้เลยนะครับมาดูบทบาทของแม่น้องเหรียญทองนะครับมาแล้วครับออกมาแล้วหยุดแล้วครับไม่มาแล้วนี่ก็เป็นคุณแม่หลายลูกแล้วนะครับให้ลูกหลายเชือกแล้วนี่นะครับเชือกแรกก็จะเป็นพี่ดอลล่านะครับเชือกสองพี่สตังค์นะครับเชือก3น้องเหรียญทองเชือกที่4มีแล้วครับกำลังตั้งท้องอยู่นะครับประมาณ 7-8 เดือนได้นะครับตอนนี้กำลังตั้งท้องครับนี่นะครับหลบไฟครับกลัวไฟเหมือนกันนะครับนี่โอ้ยืนนิ่งเลยนี่ค่ะนี่นะครับนี่ช้างตั้งท้องนะครับจะสังเกตจากลักษณะเต้านมฟงเพชรทำอะไรครับกลัวคุณหมอนะครับช้างเชือกนี้คุณหมอเข้าใกล้ไม่ได้เลยหวงหางครับนี่นะครับหางสวยครับแต่ไม่ให้แตะครับจับไม่ได้เลยไม่จับเลยครับหวงหางนี่นะครับนี่ก็เป็นคุณแม่พวงเพชรของที่บ้านนั่นเองนี่ครับลักษณะก็จะประมาณนี้ครับเห็นกองไฟนี่นะครับร้อนร้อนร้อนนะครับดูลักษณะครับหูตั้งเลยนี่ก็เป็นอีกแม่พันธุ์อีกหนึ่งแม่พันธุ์นะครับที่เป็นแม่พันธุ์ชั้นดีนะครับให้ลูกเรื่อยๆนะครับยังอายุไม่มากนะครับสามสิบหน่อยๆนะครับต
ตอนนี้น้องเหรียญทองก็อายุประมาณ3ขวบคุณแม่ก็ตั้งท้องประมาณ 7-8 เดือนแล้วนะครับก็จะไล่ๆกับน้องเหรียญทองนะครับนี่นะครับเผาขยะนะครับในดินนะครับก็เป็นการฆ่าเชื้ออีกแบบหนึ่งนี่นะครับน้องเหรียญทองนะครับส่วนมุมนั้นก็จะเป็นน้องถุงเงินนะครับอยู่กับควานหญิงนะครับนี่เรามาดูควานหญิงกันนะครับควานหญิงทักทายหน่อยนี่นะครับสวยน่ารักนะครับตัวเล็กใจดีครับนี่นะครับทำความสะอาดครับวันนี้พี่ประยกไม่ได้อยู่บ้านนะครับเพราะว่าพี่ประยกไปอยู่ข้างนอกนะครับนู่นครับพี่พายสตังเราครับกำลังเดินมาแล้วครับนี่ก็อายุประมาณ12ขวบนะครับเป็นพี่ของพายเหรียญทองนะครับก็เป็นช้างที่มีลักษณะสวยงามนะครับอัตลักษณ์ดีนะครับอนาคตพ่อพันธุ์ชั้นเยี่ยมนะครับมาดูมุมพี่ถุงเงินนะครับน้องถุงเงินนะครับกวานครับชอบเล่นนะครับเวลาเก็บขยะนะครับชอบกวนนะครับเก็บขี้นะครับดูนะครับนะครับก่อนจบคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมกดติดตามนะครับกดกระดิ่งกด Subscribe นะครับเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะครับเพื่อที่จะได้ทำคลิปต่อไปนะครับน้องใหม่ครับอาจจะไม่ค่อยสนุกไม่ค่อยเร้าใจนะครับแต่ก็ติดตามไปเรื่อยๆนะครับFC ก็จะครึ่งหมดกำลังใจนะครับให้กำลังใจเราด้วยนะครับเพื่อเป็นแรงผลักดันนะครับให้พวกเรางึดสู้นะครับ
นี่นะครับกวนนะครับกวน